พี่น้องนี่คอมเมนต์หนึ่งบอกว่ามีใครคิดลึกมั่งคิดลึกแบบพี่น้องไอ้เป็นใส่ตันนะครับก็เป็นแบบนี้คิดลึกแบบบ่ฮู้คือกันค่ะสวัสดีค่ะนิวกินแซ่บชาแนลพี่น้องมื้อนี้ตำใส่ตันพี่น้องค่ะมากินน้ำกันนะใส่ตันว่าดีพี่น้องน้อยๆแต่ว่ากรอบดีพี่น้องนี่คอมเมนต์หนึ่งบอกว่ามีใครคิดลึกมั่งคิดลึกแบบพี่น้องไอ้เป็นใส่ตันนะครับก็เป็นแบบนี้คิดลึกแบบบ่ฮู้คือกันค่ะแต่ไม่พี่น้องกรอบๆ
ไข่กรอบดีจับดีหนัดมาละอ่อนๆโหดเลยพี่น้องหวานเป็นลมผมเป็นยาเป็นมามันบอกกินเข้าไปค่ะว่าแล้วพี่น้องครับอันนี้มันมี2 ชิ้นกินไปชิ้นหนึ่งค่ะเหลือไว้ชิ้นหนึ่งยังบ่หมดครับพี่น้องเป็นตำสัวใส่ตันพี่น้องค่ะแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องทุกคนคือเก่าค่ะก็คลิปนี้ก็ขอบคุณคือเก่าค่ะสวัสดีค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ